ครับก็สวัสดีกันด้วยอยู่กับผมมันโบกซามาครับแกแล้วยอดเจอแกแล้วโอเคครับด้วยวันนี้ข่าวอะไรกันด้วยนะครับมันแค้นอยู่วันนี้ผมจะมาแข่งรถเงี้ยกันนะครับเอาเลยสร้างเกมเลยเพื่อนสร้างเกมเลยเพื่อนได้เชื่อมาเลยเพื่อนด้าน5 ดาวไอ้เหี้ยมาแล้วครับขดถึงมีเสียงแซ่ก็ขอโทษนิดนะครับ มีเสียงแทรกซ้อนก็ขอโทษด้วยนะครับบอดี้พวกเด็กกระโปรงมันยังมาคุยกันนะเนี่ยก็เลยครับพี่มาพ่อเมื่อครับมันด่าคนดูมันด่ายูเซอร์เหรอคนดูกระโปรงถ้าไม่กดซับสไครต์ให้กูจะแบนมึงไอ้ควายนี่เด็กกระโปรงผมก๊อตเดี๋ยวก็รู้พี่โหดเดี๋ยวพ่อต่อไม่ให้กดไหนตันให้เลยไปเลยเพื่อนไปเลยเฮ้ยอะไรครับเขาต้องคนดูผมหน่อยถ้าไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็กดไลค์ซะเพราะกูชนมาแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยใครไม่ได้โป๊เฮ้ยคนดูก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะพี่ที่1ไอ้แพ็คแล้วเรามีโปไอ้สัตว์ได้กระแพงใครอ่ะโอ้ยเหี้ยยังไงโปยนะไอ้พวกเสียงซับซ้อนวันนี้ผมก็ที่1ครับไอ้คนเมื่อกี้1กับเวลอะไร1กับเวลอะไรเฮ้ยเอาทำอะไรพอดีเด็กกระโปรงมากดปิดเครื่องผมอะอะไรวะเนี่ยเพราะคนดูน่าโง่โอ้ยผมตกน้ำครับทุกคนผมตกน้ำครับเงี้ยโอ้ยเก๋ครับเฮ้ยไม่เลี้ยวขอโทษเลยครับดีเสียงโคแทรกผมแคสเกมแล้วครับโคเล่นผมแคสเกมเข้าภาษาไทยครับแคสเกมเข้าภาษาไทยเฮ้ยโอ้ยจะส่งอะไรนะไอ้เหี้ยตายค้างเอ้ยเอาเฮ้ยแอบมากินโอ้คลิปนี้ไม่มีโฆษณาเฮ้ยคลิปนี้ไม่มีโฆษณาเฮ้ยเอามุมพี่ทางเอาเราไม่โตเงี้ยน่ะเกียร์รถแข่งนางโง่ครับเดี๋ยวผมรีบแคสแล้วผมก็รีบไปอ่านหนังสือเรียนแล้วก็มึงเร็วมาไหนเนี่ยคนดูยังเล่นกับผมเหรอคนดูไม่เล่นกับผมคนดูจะชนะผมได้ไงผมคือ GM สร้างเกมนี้มาครับโอ้ยเด็กกระโปรงเด็กคนดูถ้าใครอยากเล่นกับผมก็แอดชื่อผมมาครับชื่อนี้กูเจอโปใต้กำแพงไอ้สัตว์เอ้ยคนดูมันเป็นจ้ามันโบเฮ้ยคนดูชนะผมยังไงคนดูเฮ้ยแค่นี้แหละกูเครียดเลยแล้วกูเรียนต่อแล้วคนดูขอบคุณครับขอบคุณที่ดูคลิปนี้ลาก่อนครับ